สียงแบบนี้มีกำลังใจขึ้นมาทันทียังไหวกันทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
อมกันไปของเพียงแต่ที่สุดนี้เคยเจอปัญหาเองนะไม่ระหว่างที่นะครับนี่ลุกถึงนะครับนี่นะจริงๆเลยครับอยู่ที่ส่งหมด